วัสดีค่ะเคยได้ยินใครพูดคำว่า see you next time ไหมคะ see you next time next time คืออะไรอะถ้าเราบอกว่า next time next คำนี้คือคำว่า คอนะคะ next แต่ถ้าเราจะหมายถึงถัดไป next time เวลาถัดไปก็คือ next next ตัว x ในที่นี้ออกเสียงเหมือน k กับ s ฉะนั้น x แล้วก็ t มันก็จะต้องออกเป็น next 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 อะค่ะ next next ฉะนั้นเวลาพูดประโยคนี้นะคะก็คือ see you next time see you next time ช้าๆ see you next time see you next time ไม่ใช่ see you next time นะคะเวลาคอ next time คือเวลาคออะไรคือเวลาคออย่าลืมเอาไปฝึกกันนะคะ